อรุณสวัสดิ์ทุกคนวันนี้อากาศหนาวมากเลยนะอรุณสวัสดิ์ทุกคนวันนี้อากาศหนาวมากเลยนะใช่ค่ะเดือนมกราคมที่ขุนช่างเคียนหนาวที่สุดเลยใช่ค่ะเดือนมกราคมที่ขุนช่างเคียนหนาวที่สุดเลยแม่ดูสิคะดอกพญาเสือโคร่งบานเต็มดอยเลยค่ะแม่ดูสิคะดอกพญาเสือโคร่งบานเต็มดอยเลยค่ะสีชมพูสวยเหมือนซากุระเลยครับพ่อสีชมพูสวยเหมือนซากุระเลยครับพ่อปีนี้บานเร็วกว่าปีที่แล้วนะนักท่องเที่ยวต้องมาเยอะแน่ๆปีนี้บานเร็วกว่าปีที่แล้วนะนักท่องเที่ยวต้องมาเยอะแน่เตรียมเปิดร้านเถอะลูกชายไปจัดโต๊ะอาหารตามสั่งนะเตรียมเปิดร้านเถอะลูกชายไปจัดโต๊ะอาหารตามสั่งนะได้ครับแม่ผมจะกวาดหน้าร้านให้สะอาดด้วยได้ครับแม่ผมจะกวาดหน้าร้านให้สะอาดด้วย เดี๋ยวหนูจะเตรียมจากเย็บผ้าเย็บพวงกุญแจรอไว้ค่ะเดี๋ยวหนูจะเตรียมจากเย็บผ้าเย็บพวงกุญแจรอไว้ค่ะๆดีมากลูกของที่ระลึกลายมงของเราขายดีมากในเมืองดีมากลูกของที่ระลึกลายมงของเราขายดีมากในเมืองแม่จะไปเตรียมอาหารนะแม่จะไปเตรียมอาหารนะสวัสดีครับร้านเปิดหรือยังครับสวัสดีครับร้านเปิดหรือยังครับสวัสดีครับเปิดแล้วครับเชิญนั่งก่อนครับสวัสดีครับเปิดแล้วครับเชิญนั่งก่อนครับผมเป็นนักวิ่งเทรลวิ่งมาจากดอยปุยครับเหนื่อยมากผมเป็นนักวิ่งเทรลวิ่งมาจากดอยปุยครับเหนื่อยมากเก่งมากเลยครับระยะทางไกลพอสมควรนะเก่งมากเลยครับระยะทางไกลพอสมควรนะจากตรงนี้ไปถึงยอดดอยสุเทพอีกกี่กิโลครับจากตรงนี้ไปถึงยอดดอยสุเทพอีกกี่กิโลครับประมาณ5กิโลเมตรครับ ทางลาดชันนิดหน่อยประมาณ5กิโลเมตรครับ ทางลาดชันนิดหน่อยขอบคุณครับผมขอกาแฟมงร้อนๆ1 แก้วครับขอบคุณครับผมขอกาแฟมงร้อนๆ1 แก้วครับได้ครับกาแฟที่นี่เราปลูกเองคั่วเองครับได้ครับกาแฟที่นี่เราปลูกเองคั่วเองครับแล้วมีอาหารจานเดียวง่ายๆไหมครับแล้วมีอาหารจานเดียวง่ายๆไหมครับมีข้าวกะเพราหมูสับและไข่ดาวค่ะมีข้าวกะเพราหมูสับและไข่ดาวค่ะเอา1 ที่ครับผมหิวมากจริงๆเอา1 ที่ครับผมหิวมากจริงๆบรรยากาศที่ร้านดีมากครับมองเห็นดอกไม้สีชมพูชัดเจนบรรยากาศที่ร้านดีมากครับมองเห็นดอกไม้สีชมพูชัดเจนช่วงนี้เป็นช่วงที่สวยที่สุดของหมู่บ้านเราค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่สวยที่สุดของหมู่บ้านเราค่ะ ขอโทษนะคะ ดอกไม้สีชมพูนี้จะบานถึงเมื่อไหร่คะขอโทษนะคะ ดอกไม้สีชมพูนี้จะบานถึงเมื่อไหร่คะปกติจะบานประมาณ2-3สัปดาห์ครับปกติจะบานประมาณ2-3สัปดาห์ครับโชคดีจังเลยค่ะที่มาทันช่วงเดือนมกราคมโชคดีจังเลยค่ะที่มาทันช่วงเดือนมกราคมถ้าลมแรงดอกก็จะร่วงเร็วขึ้นค่ะถ้าลมแรงดอกก็จะร่วงเร็วขึ้นค่ะที่นี่มีจุดถ่ายรูปสวยๆแนะนำไหมคะที่นี่มีจุดถ่ายรูปสวยๆแนะนำไหมคะเดินไปทางหลังสถานีเกษตรจะเห็นเป็นอุโมงค์ดอกไม้เลยค่ะเดินไปทางหลังสถานีเกษตรจะเห็นเป็นอุโมงค์ดอกไม้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ แล้วพวงกุญแจที่น้องเย็บอยู่ขายไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพวงกุญแจที่น้องเย็บอยู่ขายไหมคะ ขายค่ะ อันนี้เป็นงานแฮนด์เมดลายผ้าปักชาวมงค่ะ ขายค่ะ อันนี้เป็นงานแฮนด์เมดลายผ้าปักชาวมงค่ะ สวยและสีสันสดใสมากค่ะ ขอซื้อ2 อันนะคะ สวยและสีสันสดใสมากค่ะ ขอซื้อ2 อันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวหนูใส่ถุงสวยๆให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวหนูใส่ถุงสวยๆให้ค่ะ จากเย็บผ้าไฟฟ้าเครื่องนี้ช่วยให้ทำงานเร็วขึ้นเยอะเลย จากเย็บผ้าไฟฟ้าเครื่องนี้ช่วยให้ทำงานเร็วขึ้นเยอะเลย แต่เรายังต้องรักษาลวดลายดั้งเดิมไว้นะลูก แต่เรายังต้องรักษาลวดลายดั้งเดิมไว้นะลูก หนูใช้ผ้าฝ้ายเขียนเทียนและปักด้วยด้ายหลากสีค่ะ หนูใช้ผ้าฝ้ายเขียนเทียนและปักด้วยด้ายหลากสีค่ะ ผมช่วยตัดเศษได้ให้ไหมครับพี่ ผมช่วยตัดเศษได้ให้ไหมครับพี่ ดีเลยจ้ะ ช่วยพี่ทำพวงกุญแจตุ๊กตามงด้วยนะ ดีเลยจ้ะ ช่วยพี่ทำพวงกุญแจตุ๊กตามงด้วยนะ อันนี้คือลายอะไรครับ สวยจัง อันนี้คือลายอะไรครับ สวยจัง เขาเรียกว่าลายก้นหอย สื่อถึงครอบครัวที่ยั่งยืนจ้ะ เขาเรียกว่าลายก้นหอย สื่อถึงครอบครัวที่ยั่งยืนจ้ะ คนในเมืองชอบงานฝีมือชาวดอยแบบนี้มาก คนในเมืองชอบงานฝีมือชาวดอยแบบนี้มาก หนูจะทำกระเป๋าใส่เหรียญเพิ่มด้วยค่ะ หนูจะทำกระเป๋าใส่เหรียญเพิ่มด้วยค่ะ ทำให้พอขายนะ วันนี้ตอนเย็นเราจะเข้าเมืองกัน ทำให้พอขายนะ วันนี้ตอนเย็นเราจะเข้าเมืองกัน ไปเก็บผักในสวนมาเตรียมไว้ทำอาหารพรุ่งนี้กัน ไปเก็บผักในสวนมาเตรียมไว้ทำอาหารพรุ่งนี้กัน สวนเรามีผักกาดขาวและแครอทหัวใหญ่มากครับ สวนเรามีผักกาดขาวและแครอทหัวใหญ่มากครับ อย่าลืมเก็บสตรอเบอรี่ไปด้วยนะ กำลังแดงเลย อย่าลืมเก็บสตรอเบอรี่ไปด้วยนะ กำลังแดงเลย สตรอเบอรี่ที่ขุ่นช่างเคี่ยนหวานและหอมมากค่ะ สตรอเบอรี่ที่ขุ่นช่างเคี่ยนหวานและหอมมากค่ะ ที่นี่อากาศเย็น ผลไม้เมืองหนาวเลยโตดี ที่นี่อากาศเย็น ผลไม้เมืองหนาวเลยโตดี พ่อครับ พลัมก็เริ่มสุกแล้วครับ พ่อครับ พลัมก็เริ่มสุกแล้วครับ เก็บไปฝากเพื่อนที่ตลาดในเมืองด้วยนะ เก็บไปฝากเพื่อนที่ตลาดในเมืองด้วยนะ ผักสดๆแบบนี้ลูกค้าที่ร้านชอบมากค่ะ ผักสดๆแบบนี้ลูกค้าที่ร้านชอบมากค่ะ หนูชอบเดินในสวนช่วงเย็นจัง อากาศดีมาก หนูชอบเดินในสวนช่วงเย็นจัง อากาศดีมาก บ่าย3แล้วเตรียมขนของขึ้นรถเถอะ บ่าย3แล้วเตรียมขนของขึ้นรถเถอะ หนูจัดกระเป๋าผ้าและพวงกุญแจใส่กล่องเรียบร้อยแล้วค่ะ หนูจัดกระเป๋าผ้าและพวงกุญแจใส่กล่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ผมเอาโต๊ะพับและผ้าปูโต๊ะไปวางหลังรถนะครับ ผมเอาโต๊ะพับและผ้าปูโต๊ะไปวางหลังรถนะครับ ตรวจสอบของอีกทีนะ อย่าลืมป้ายราคาด้วย ตรวจสอบของอีกทีนะ อย่าลืมป้ายราคาด้วย ทางลงดอยค่อนข้างชันและแคบ ต้องขับรถระวัง ท
ทางลงดอยค่อนข้างชันและแคบ ต้องขับรถระวัง ช่วงนี้รถเยอะเพราะคนมาดูดอกไม้ต้องเผื่อเวลาด้วยค่ะ ช่วงนี้รถเยอะเพราะคนมาดูดอกไม้ต้องเผื่อเวลาด้วยค่ะ ตื่นเต้นจังจะได้ไปเดินถนนคนเดินแล้ว ตื่นเต้นจังจะได้ไปเดินถนนคนเดินแล้ว ไปกันเถอะ ทุกคนพร้อมแล้ว ไปกันเถอะ ทุกคนพร้อมแล้ว ถนนคนเดินวัวลายนี่คนเยอะจริงๆเลย ถนนคนเดินวัวลายนี่คนเยอะจริงๆเลย เราได้ที่วางของตรงนี้พอดี ทำเลดีมาก เราได้ที่วางของตรงนี้พอดี ทำเลดีมาก ผมจะช่วยเรียกแขกนะครับ ของที่ระลึกชาวม้งสวยๆครับ ผมจะช่วยเรียกแขกนะครับ ของที่ระลึกชาวม้งสวยๆครับ สวัสดีค่ะ อันนี้ทำด้วยมือใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ทำด้วยมือใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ปักมือโดยชาวบ้านมงค่ะ ใช่ค่ะ ปักมือโดยชาวบ้านมงค่ะ สวยมาก พวงกุญแจนี้เท่าไหร่คะ สวยมาก พวงกุญแจนี้เท่าไหร่คะ อันละ60 บาท2 อัน100ค่ะ อันละ60 บาท2 อัน100ค่ะ เอา4 อันค่ะ เอา4 อันค่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ของที่ลูกสาวเย็บมาขายดีจริงๆจ้า ของที่ลูกสาวเย็บมาขายดีจริงๆจ้า นักท่องเที่ยวชอบงานที่มีเอกลักษณ์แบบนี้แหละ นักท่องเที่ยวชอบงานที่มีเอกลักษณ์แบบนี้แหละ วันนี้ขายของเกือบหมดเลยค่ะพ่อ วันนี้ขายของเกือบหมดเลยค่ะพ่อ ผมก็ได้ช่วยอธิบายลวดลายให้ชาวต่างชาติฟังด้วย ผมก็ได้ช่วยอธิบายลวดลายให้ชาวต่างชาติฟังด้วย เก่งมากทุกคน เงินที่ได้มาเราจะเก็บไว้เป็นค่าเทอมนะ เก่งมากทุกคน เงินที่ได้มาเราจะเก็บไว้เป็นค่าเทอมนะ และเอาไปซื้ออุปกรณ์มาทำเพิ่มสำหรับวันอาทิตย์หน้าด้วย และเอาไปซื้ออุปกรณ์มาทำเพิ่มสำหรับวันอาทิตย์หน้าด้วย หนูอยากออกแบบกระเป๋าใบใหญ่ขึ้นค่ะ หนูอยากออกแบบกระเป๋าใบใหญ่ขึ้นค่ะ ผมจะช่วยออกแบบลายใหม่ๆในคอมพิวเตอร์ให้ครับ ผมจะช่วยออกแบบลายใหม่ๆในคอมพิวเตอร์ให้ครับ ครอบครัวเราช่วยกันทำงานแบบนี้ แม่ภูมิใจที่สุด ครอบครัวเราช่วยกันทำงานแบบนี้ แม่ภูมิใจที่สุด ได้เวลาขับรถกลับขึ้นดอยขุนช่างเคียนแล้ว ได้เวลาขับรถกลับขึ้นดอยขุนช่างเคียนแล้ว หนาวๆแบบนี้กลับไปกินข้าวต้มร้อนๆกันเถอะครับ หนาวๆแบบนี้กลับไปกินข้าวต้มร้อนๆกันเถอะครับ ขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเยี่ยมหมู่บ้านเรานะคะ ขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเยี่ยมหมู่บ้านเรานะคะ ใครอยากเห็นดอกไม้สวยๆอย่าลืมมาเดือนมกราคมนะ ใครอยากเห็นดอกไม้สวยๆอย่าลืมมาเดือนมกราคมนะ ที่นี่มีทั้งกาแฟ ผักสด และสินค้าอีกมากมายค่ะ ที่นี่มีทั้งกาแฟ ผักสด และสินค้าอีกมากมายค่ะ ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากเมืองเชียงใหม่ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากเมืองเชียงใหม่ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่ที่ขุนช่างเคียนนะครับ แล้วพบกันใหม่ที่ขุนช่างเคียนนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ดี